แต่งงานกันไม่บ้าเหรอโอ้โหแหวนตู้ไม่ได้เลยยังไงก็เมตตาพี่สักคนนะแต่ชุดใหม่ก็ไม่เก็บต้องหาตั้ง14 ชุดเนี่ยนี่จะไป3 ชุดเลยนะแม่ด้วยนะคนละ10 ชุดนะแม่นะสวยจนล้นในคนเอามาจากไหนแม่แต่สวยบาดใจสวยกว่าใครสวยทั้งตัวผู้ชัวสวยไปทั้งที่ดุจดังหงส์ลงดินมาอวดลงทิ้งให้คนอยากจะพูดก็คงไม่ใช่น้องเธอมาถึงตาที่ต้องแต่งที่แม่คุณไปขอดูสินสอดเท่าไหร่เนี่ยบอกมาสิโอ้โหแม่เบอร์ไหนนี่เกือบ10 ล้านเอาเงินจะไม่ไปใช้หนี้ที่ก่อนก็ได้นะบ้านรถ3 คันนะเอาสักกระบอกไก่ตัวนึงเหล้าขาวขวดนึงขนม5 บาทเงินจะ15 บาทที่ดีใจแล้วก็เอาของเข้ามาเกิดแล้วแม่ก็จะไม่จำได้จะเป็นรถอีกแล้วเป็นไรตอนร่างกายของแม่ไอ้ตุ่มนุ่มนมยาวสูงก็คงสุขีบังตาแต่งปีจริง